ากรู้ว่าครั้งแรกที่ใจเต้นเลยดีกว่าใจเต้นมันก็มีไม่กี่เรื่องปะตอนถ่ายโฆษณาแหละแล้วทีเนี้ยคือแคสติ้งเขาคนหนึ่งเขาไม่ได้มาเนาะแล้วเราก็มองเขาอะมองแบบมุ่งอะ เจ๊พื้นฐานเป็นคนมุ่ง แต่ว่าประโยคประจำของผมไว้แบบไม่รักพ่อไหม รักพ่ออยู่ในวงการเนี่ยยังไงมันต้องโดนกระแส โดนดราม่า โดนการมองของสังคมหรือยังเราสองคนเป็นคนมีวิธีการในการจัดการสิ่งเหล่านี้ ตอนแรกมันก็รับไม่ได้แหละพอโดนก็แบบอยากโดนแล้ว ยอดเซอในที่สุดคุณจิมซี่กับคุณโฟมก็มาแล้วแล้ว ถูกต้องเขาไม่ค่อยได้ไปออกช่องไหนเลยนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเขารักกันอยู่ละเหมือนเดิมหน้าที่คิวปิดของเราก็คือทำให้เขารักกันมากขึ้นหลังจากแต่งงานขึ้นไปอีก แล้วก็จะมาคุยว่าหลังแต่งงานนี่มันชีวิตมันต่างยังไงบ้าง เธอพี่โฟมอ่ะบอกฉันว่าชีไม่เคยเข้าคลินิกเป็นคนออกกำลังกายนอนเร็วเพราะฉะนั้นอ่ะเขาจะหน้าเด็กตัดมาที่กูทำทุกอย่าง แต่ว่ามึงผิวดีขึ้นอันนี้ก็เรื่องจริงเป็นคนดูแลตัวเองเป็นเรื่องที่ดีแล้วค่ะ ใช่ ปกติเวลากูเป็นเมนนะมึงกูจะผิวแบบผึ่งมากคือสิวจะขึ้นผดจะขึ้นแล้วหน้าจะโทรมมากแต่ว่าช่วงนั้นรู้สึกว่าเลดลี่อ่ะนี่คือเพิ่งหมดเมนมา3 วัน4 วันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเลยรู้สึกว่าช่วงนี้ผิวน่าจะแข็งแรงขึ้น จริงๆ พวกเราก็อยู่ดีหมดนะดูสิ ดีไม่เอาแต่ว่าอันนี้เขาจะมีเรื่องของความแบบ กระจ่างใส กระจ่างใส อ ซึ่งจริงๆอะฉันก็เห็นที่เธอแบบรีวิวเป็นเซตๆอะอันนั้นฉันไปตาม อ๋อ ตามเธอ ใช่ ด้วย อัน นะ นั้นคือของกอรี่ค่ะทุกคนคือปกติเวลาเราจะซื้อวิตามินกินเราก็จะแบบว่าซื้อตัวนี้ช่วยเรื่องนั้นช่วยเรื่องกระจ่างใสช่วยเรื่องเอจจิ้งใช่ป่ะแต่ว่าตัวใหม่ล่าสุดของกอรี่คือเขาจะให้มาเป็นซองคือมันอยู่แถวนี้ป่ะนี่มันมาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนมันมาเป็นซองยักษ์ของกอรี่ซึ่งในซองเนี้ยมันจะมี30ซองย่อยคือกิน1 เดือนทั้งหมดเนี้ยมันแบ่งมาแล้วเป็นซองเล็กๆอย่างนี้ อุ้ยดีจังเลย คือพกง่าย แล้วเราไม่ต้องคิดเยอะแค่หยิบแบบแต่ละวันใส่กระเป๋า ถูกต้อง1 ซองเนี้ยคือวิตามินทั้งหมดที่ร่างกายเราต้องการฟีลลิ่งว่าครบจบใน1 ซองถ้าเธอฉีกขึ้นมาฉันฉีกให้เธอดูแหละก็ได้ถึงแม้ว่าฉันจะกินไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ยเธอดูเห็นป่ะคือมันมีครบทุกตัวเว้ยมันจะมีตัวคอลลาเจนมีตัวส้มเลือดมีตัวแอสซาซาทีนที่ฉันเคยบอกให้กินตั้งแต่4 ปีที่แล้วแล้วก็มีตัวมะเขือเทศที่ช่วยเรื่องความกระจ่างใสเนี่ยมันอยู่ในซองนี้ค่ะตัวแรกคือคอลลาเจนของกอรี่ก็คือเป็นสายพันธุ์เดียวกับผิวเพราะฉะนั้นมันจะดูดซึมได้เร็วคอลลาเจนช่วยอะไรความชุ่มชื้นผิวดูเด้งดูอิ่มน้ำตัวที่2แอสซาซาทีนริ้วรอยเล็กๆอ่ะมันจะตื้นขึ้นแล้วก็พวกแบบฝ้ากระอะไรเงี้ยก็จะแบบแข็งแรงขึ้นถูกต้องส้มเลือดเป็นความกระจ่างใสผิวเราจะได้แบบเฮ้ยดูแบบผิวจึ้งตลอดเวลา ฉันจะกินส้มเลือดเพิ่มเอง และสุดท้ายมะเขือเทศเหมือนเขาอัดมะเขือเทศแบบ34 ลูกไว้ใน1 เม็ดอะเธออันนี้ก็คือกินเพื่อความกระจ่างใสน่าจะได้แบบเลือดฝาดใน1 ซองนี้ช่วยครบทุกปัญหาผิวไม่ว่าจะเรื่องสิวผิวชุ่มชื้นผิวกระจ่างใสริ้วรอยรอยกะรอยดำจุดด่างดำหมด ครบจบ1 ซองลวด ดีว่ะซื้อที่ไหนวะ Shopee TikTok Gory Mall หรือจะเป็น Line Official @Gory Official TH จริงๆอ่ะฉันชอบตัวที่มันเป็นคอลลาเจนกับส้มเลือด เพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันจะดูแบบกระจ่างใส แล้วก็แบบดูสุขภาพดี 2 ตัวนั้นคือดีมชอบแต่ว่าฉันว่าเธออะช่วงเนี้ยถ้าเธอเป็นสิวอะ เป็นเรื่องประจำเดือนที่พี่พูดอะก้อยคือมาทุกไตรมาส ไปกินตัวที่เป็นมะเขือเทศตัวซองส้มตัวเม็ดส้มอะอันนี้กับพวกแอสซาแซนทีนก็จะช่วยเรื่องผิวแข็งแรงแล้วก็พวกเอจจิ้ง อันนี้ ต้องจัดการ ตีว่าถ้าสมมติปล่อยให้ตัวเองแบบผิวดูแก่ไปแล้วอะไรเงี้ยมาแก้ทีหลังอาจจะยากป้องกันไว้ก่อนกินวิตามินทุกวันก็คือเหมือนแบบเสริมสร้างสิ่งที่ร่างกายมันผลิตเองไม่ได้แต่ว่าอย่างอื่นอย่างใดนะคะทุกคนเรื่องนอนคือสำคัญมากกินวิตามินแล้วถ้าเรานอน2 ชั่วโมงก็ไม่เลิศนะคะซิสคือต้องนอนให้พอออกกำลังกายแล้วก็ที่สำคัญกินน้ำเยอะๆอาหารก็สำคัญ พวกแบบของมันถ้าลดได้ก็จะทำให้ผิวสวยขึ้น ถูก วิตามินสำหรับคนไม่ต้องคิดเยอะค่ะเพราะว่าคิดมาให้แล้วของกอรี่นะจ๊ะ ขอรีบไปกินจะได้บูสต์แล้วก็จะแปลงร่างเป็นคนที่สามารถทำให้คนตกหลุมรักกัน เว้ยเป็น คิวปิด ปุ่ง Ambulance Go สวัสดีครับ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่มาแอมบูแล้วขึ้นรถมาจะพาไปรักเจมคือพวกเราเคยขึ้นท่าหนูรับกันมาก่อนใช่ไหม ใช่ใช่ อันนั้นมันจะเป็นรายการแบบเฮ้ยต๊อกแอลเอิญแต่เราเลิกทำแล้วรายการนั้น ทำไมอ่ะ เหนื่อยละเจมต๊อกคนมาเยอะละเหนื่อยละเราอยากเห็นคนรักกัน สิ่งที่ใส่อยู่ในบนหัว3 คนอะ โอเค ทำหน้าที่เป็นคิวปิด แล้วใส่ทุกเทปเลยปะ เจมว่ามันเหมาะกับพวกเรา3 คนไหม ไม่ครับไม่ครับ คือ พี่ คนที่จะนั่งตรงเนี้ยคุณจะรักกับเขามากขึ้นแต่ถามก่อน ครับพี่ แต่งงานเป็นไงบ้างจ๊ะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตการแต่งงานเลยอะ ท
ทำงาน มันอยู่ที่การทำงาน คือด้วยความที่ระยะเวลาช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ใกล้ปิดละคร แล้วมันมีหนังอีกเรื่องหนึ่งที่เปิดอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าถ่ายเกินคิวด้วยถ่ายอะไรด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบไม่ค่อย ยัง ทำ ไม่ เลย ว่าง แล้วเธอมีการวางแผนฮันนีมูนกันไหม อุ้ย อุ๊ย ไม่ ไม่มี เอาจริงๆนะ ยังไม่ได้คิด เจมส์บอกมึงอย่าถามน้ำร่อง เดี๋ยวซวย คุยกันแล้วว่าจะไปที่ไหน อ่า แต่แค่ไม่มีวันไปแค่นั้นเอง โอเค โอเค ยังหาวันไปไม่ได้ตอนนี้ เธอจะไปประเทศไหนกัน Planning คืออยากไปดูแสงเหนือหมายถึงว่าคือเขาบอกว่าเขาอยากไปดูแสงเหนือสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ย ก็จะไปขับรถทริปที่ยุโรปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ยังไม่ได้ไป ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไม่เป็นไร ไปเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เดี๋ยวคือถ้าเกิดว่าเราอะไปเมื่อไหร่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าเขา เขาไม่รู้หรอกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ไงก็ไม่เป็นไรหรอก จริง ๆ แล้วพี่เจมส์เป็นคนมีสเปคแบบไหนนะคะ ภายนอกนะคือตัวเล็กน่ารักอะไรเงี้ย อ๋อน่าจะเป็นน่ารั ส ก เปคอีกอันหนึงอะที่เคยมาสังเกตตัวเองหลังๆอะรู้สึกว่าคือชอบคนขยัน เออใช่ ทำงานเก่ง ชอบทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า อืม เป็นคนทรงขยันอะประมาณนั้นแหละ อ๋อโอเค เป็นคน manage ป่ะ ก็เป็นคนเมเนจด้วย หลักรู้ว่าอะไรทำให้ความรักของเรายืนยาว แข็งแรง พี่เจมส์คบนานเท่าไหร่ มีนานี้คือ 10 ปีครับ โอ้ 21 มีนาครับ 10 ปี แล้วในความ 10 ปีเนี่ย คิดว่าอะไรสละสำคัญที่สุดที่ทำให้เราคบกันมาได้ยาวขนาดนี้ ผมว่ามีหมาด้วย เฮ้ย ก็เกี่ยวเหมือนแบบมีจุดเชื่อม ใช่เขามีสิ่งนี้คือเอาจริงๆนะ ตอนที่คบกันอะแล้วก็จะเลิกกันอะเลิกกันไม่ได้ เพราะว่าแย่งหมากัน เฮ้ย ใช่ ตอนนั้นคือเป็นหวานใจกับ เป็นคิดถึงเป็นคิดถึงตัวเดียวเลย โอเคอ๋อมีคิดถึงตัวเดียว ไอ้เรื่องหมาเนี่ยก็เรื่องตลกนิดนึงแต่ว่าพออยู่กันไปนานๆแล้ว ผมว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แหละแล้วก็แบบความเข้าอกเข้าใจกันอะไรเงี้ยผมก็ไม่ใช่แบบว่าคนดีเดย์มากมายอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็รับได้หรือว่าทนได้ในบางส่วนอะผมก็มันก็โอเคมันก็โอเค ให้พูดข้อที่คิดว่าคบเจมส์เนี่ยสิ่งนี้คือสิ่งที่โฟมต้องจัดการหรือต้องเจอ มันมีหลายช่วงมากเพราะว่าอย่างในช่วงวัยเด็กอย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องเกเรคือเราไม่ได้ดื้อออกมาโดยที่เราบอกคนอื่นว่าเราดื้อนะคือสภาพหน้าแบบว่าดูเป็นคนดีมากเพราะว่าเรารับฟังแล้วยิ้มอ๋อครับ แต่ว่าไม่ทำอีกอย่างหนึ่ง แต่ไม่ทำ แล้วเขาจัดการเรายังไงหมายถึงว่าเขา คือจริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องของแบบการปรับความเข้าใจกันอะคือเขาก็จะเริ่มรู้ทรงว่าโอเคเราประมาณนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาต้องรับมือก็คือว่าเป็นคนที่คิดเยอะกว่างานเราควรจะทำเรื่องนี้ไหมทำเรื่องนี้ไหมแต่ว่าคือข้อดีมันก็คือเซฟแต่ข้อเสียคือมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย คิดอยู่อย่างเดียว คิดอยู่อย่างเดียว เราไม่ได้แอคชั่นออกมา ใช่คือเขาอะเป็นคนมุทะลุมากเหมือนว่าอยากทำอะไรก็ทำเป็นข้อดีพอมันเบลนด์รวมกันอะนั่นหมายความว่ามันค่อยๆเบลนด์เข้าหากันเป็น the best version เจมส์กับโฟ เท่ว่ะ พูดมาขนาดนี้เดี๋ยวเรานะคะจะพาคุณโฟมขึ้นรถแล้วตะโกนเรียกสิ แม่ มาแล้ว สวัสดีค่ะคุณโฟมยินดีต้อนรับพี่โฟมสวัสดีค่ะเชิญนั่งพิสดาว คือขึ้นมา อย่างแรกที่เตะตาคือแหวน แหวนใหญ่ อะไรนะ อะไร แหว นะ นสู้เลยเด้ สุดยอดไม่ได้ใส่ ไม่ได้โอ้โหมึงนี่ ไม่ค่อยใส่แหวนนะกลัวทำหายอ่ะ อยากรู้ว่าเธอใส่ตลอดป้าแหวนอะ บ่อย เกือบบ่อย เพราะว่าภูมิใจไง แม่ พูดอย่างนี้นะ หนูจะดูเป็นคนขึ้นมาทันทีเลยได้นึกออกไหม ภูมิใจไง คือนัตตี้อะไม่ใส่เลยเพราะว่ากลัวหาย อยากรู้ว่าครั้งแรกเลยอะความประทับใจแรกเลยพี่โฟมไม่มีเลยเหรอ เรื่องเธอเจมส์จิรายุ มันต้องแบบเจมส์น่ารักปะวะอะไรอย่างเงี้ยไม่หรอ เขาหันมาบอกว่าออกอากาศไม่ได้ ใจเต้นมันก็มีไม่กี่เรื่องปะ ว้าวเอาแยกกันหนึ่งก่อนจะเป็นเอาครั้งแรกก่อนครั้งแรกแบบตอนที่ยังไม่ใจเต้นก็ได้เห็นเจมส์จิรู้สึกไงบ้าง ก่อนที่เขาจะคุยกับเราอะเจอก่อนหน้านั้นอะครั้งหนึ่งก็ตอนนั้นเขาฮอตเขาก็มีเวลาถ่ายให้เราประมาณแบบ3 ชั่วโมงรีบกลับนะอะไรอย่างเหมือนรีบต้องไปต่อนะอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเป็นคนเรื่องเยอะไหม รู้สึกว่าเยอะ เป็นดาราตัวท็อปป้าที่แบบว่า ตอนนั้นก็แบบสมบุตรจุฬาเทพคือเพิ่งออกอากาศ โอ้โหเนาะ คุณชาย กำลังเฟี้ยวฟ้าว โอ้โหกำลังฮอตจริงๆอะ ขอเต้นแอร์ขอนู่นขอนี่ขอนั่นแล้วเราเป็นคนจัดการกองมันก็เลยแบบว่าอุ้ยมีแค่3 ชั่วโมงเองทำไมขอเยอะจังเลย หนูไม่รู้เรื่อง งั้นข้ามวันนี้ดีกว่าเอาครั้งแรกที่ใจเต้นเลยดีก เอ ว่า อ โมเมนต์ที่รู้สึกว่าเราจะจีบคนนี้อย่างนี้ด่ะ ตอนถ่ายโฆษณาแหละ แล้วทีเนี้ยคือแคสติ้งเขาคนหนึ่งเขาไม่ได้มาเนาะ ใช่ แล้วแม่ก็ไปอยู่หน้ากอง เสร็จแล้วผมก็เห็นเขาเฮ้ย น่ารักว่ะ เธอน่ารักจนฉันนั้นพาเธอไปแล้ว แล้วเราก็มองเขา มองแบบให้เขารู้ไหม มองแบบมุ่งอ่ะ เจมส์พื้นฐานเป็นคนมุ่ง มุ่งอยู่แล้ว เป็นคนมุ่ง ผม โอเค ยู่แล้ว เธอรู้สึกไหมตอนนั้น ไม่ สายตา รู้ นั้น เพราะว่าไม่ได้สนใจ เพราะว่าก็ยังรู้สึกว่าเขาเป็นลูกสาวอยู่ แล้วเราก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสเขาเพื่อนที่แบบเป็นสาวสองเหมือนกันใช่ไหมเขาก็บอกว่ากูว่าเขาเป็นลูกสาวคือครั้งแรกที่เจอ
แต่ว่าเพิ่งมารู้ที่หลังเหมือนถ่ายงานวันนี้เสร็จแล้วอะแล้วทุกอย่างมวลมันอยู่ด้วยกันมากขึ้นเหมือนแบบเจอหน้าเซตกันทั้งวันอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็บอกกูว่านางไม่ใช่ลูกสาวละ เอ้ย อะไรอย่างเงี้ยกูไม่ใช่แล้วนางไม่ใช่ลูกสาวกูว่านางมองมึง แล้วเราอยากพอมุ่งไปสักพักหนึ่งอันไหนแล้วมุ่งแล้วโดนเราอะมันต้องมีมุ่งแล้วโดน ก็ใช้เวลาอยู่นะ ยังไม่ได้เจอ ก็นัดเจอแล้วก็เบี้ยวนึกออกมาเล่นตัว ไม่ถึงเจมส์นัดเองเราก็ไม่มาเหรอ ก็เหมือนประมาณว่าเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์ ทำไมเราถึงเลื่อนเขา เรา อะ ยุ่งใช่ไหม ผมจำไม่ได้เอาจริง เพราะว่าเขาเยอะไง เพราะว่า เรื่องเยอะเรื่องเยอะ ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเยอะหมายถึงคุยเยอะหมายถึงคุยเยอะ อ๋อมันเป็นช่วงศึกษาคน ใช่ เราเริ่มเกมแรกเลยดีกว่า ง่ายมากสำหรับทั้งคู่ จะเป็นการดูว่าคุณน่ะรู้จักกันจริงแค่ไหน ไม่จริง สิ ครับ ปีอ้าวเฮ้ยขอร้องละ บอกเลย เกม 3-2-1 จะมีหัวข้อให้ทั้งคู่ หลังจากนับ 3-2-1 ทั้งคู่ต้องเขียนคำตอบออกมาให้ตรงกัน โดยจะต้องทำให้ตรงกัน 3 ครั้งขึ้นไป จึงจะถือว่ามิชชั่นสำเร็จ คำถามแรกคื มี อ อยู่ว่า สถานที่เดทที่แรกที่ไปด้วยกันคือที่ไหน 1 2 3กันนะ 1 2 3คือพูดเลยใช่ไหม ใช่ อ่ะ1 2 3ร้านปิ้งย่าง ปิ้งย่าง เห็นไหม ไม่ เห็นไหม ฉันรู้แล้ว ใช่ไม่ใช่ ที่เจมส์มันมีห้องเขียนละ จีรายุ ไม่ใช่ เธอนี่มันตัวแสบนะ บอกแล้วว่ารอ ไอ้ร้านปิ้งย่างเนี่ยคือผมอะไปกินประจำในช่วงนั้น ซึ่งปกติที่เราไปเจอกันอะไม่ได้เจอกัน 2 คน ไม่ได้เจอ เจอ2 คนไม่คือด้วยเอาจริงๆไหมคือการที่ไปหลายคนเพราะเขาก็ระวังตัวเอง ใช่เข้า หมาย ใจ ถึงกับเราหมายถึงกับเรา เอากับ หรือเราคิดเองว่าหรือเขากลัวเราแอบถ่ายรูปเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ยังไม่ได้ไว้ใจเรา 100% ขนาดนั้น ช่วงนั้นใจกับช่วงนั้นใจ กินข้าวแบบหมู่คณะยาวนานที่สุดเท่าไหร่ เป็นปีอะ เป็นปีไม่เคยไปกินกัน2 คนแม้กระทั่งคบกันแล้วอ่ะก็ยังไม่ค่อยไปกินข้าวข้างนอกกัน2 คน อยากรู้ว่าเวลาเราไปกินหลายคนเนี่ยเรานั่งด้วยกันไหมหรือว่าต้องมีคนมาข้าง บางทีก็นั่งตรงข้ามนะ จะได้เห็นหน้ากัน เอ้ยแต่เป็นว่าข้อนี้ตอบถูก แต่ข้อถัดไปขออนุญาตให้เขียนลงไป ได้ เลย มันปิ้งย่างคือมันปิ้งย่างจริงๆหมายถึงว่ามันมีอยู่ที่เดียวมันไม่มีที่ไหนหรอก ข้อ 2 ค่ะพี่ดิมเชิญ ต่อไปละครเรื่องแรกของเจมส์จิ โอ้ โอ้ยไม่ต้องตอบก็ได้มั้งอันเนี้ย อันนี้แบบง่ายมากอ่ะ อุ้ยแต่เขาเขียนไม่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันความหมายเดียวกัน 5 4 3 2 1อ่านออกไหมอ่ะ สุภาพบุรุษจุฑาเทพกับคุณชัยวุฒิพัฒน์ก็คือเรื่องเดียวกันแหละ เล่นด้วยกัน ยากขึ้นแล้ว ขอยากได้ ของ ขวัญชิ้นแรก โอ้โห ที่ได้จากกันและกัน เจมส์เหมือนตาลอยนะคะ ผมให้เจมส์1ก็คือ เท่ๆวะอะไรวะเนี่ย อ่ะ1 2 3มีอันหนึงที่ตรงกัน ผ้าพันคอ ผ้าพันคอคือใครซื้อให้ใคร ผมซื้อให้ผม คือมันก็ไม่ได้บอกว่าแบบไอ้นี่นะ แต่มันไม่คิดว่าของขวัญชิ้นแรกที่ดาราคนหนึ่งจะซื้อให้เรา เป็นสิ่งนี้ คือผมสารภาพก่อน ผมคิดแล้วไม่ออก แล้วตอนนั้นไม่ถ่ายแล้วก็แบบว่าไปเดินเที่ยวกันที่ตลาดมั้งแล้วก็แบบเห็นมาซื้อก็ได้มั้งอะไรเงี้ยคือโง่ๆแบบซื้อโง่ๆอ่ะ 100 กว่าบาท เราไม่ได้ติดที่ราคาเว้ยแต่ว่ามันก็อะ คือมันช่วยใช่ไหมมัน มันรู้สึกไม่ใส่ใจ ตั้งใจเลือกให้กูจริงปะวะ จนถึงปัจจุบันเนี่ย แค่นั้น มันมีการซื้อของขวัญที่ถูกใจเจอไหม ไม่มี ผมบอกเลยด้วยพฤติกรรมของเขาเนี่ยของที่เขาเลือกอะมันต้องเป็นอะไรที่แบบว่ามี value ทางจิตใจเขามากๆอะนั่นหมายความว่าคือเราซื้ออะไรแม่งก็ผิดหมด มันก็จะไม่ถูกใจเขาใช่ไหม ผิดหมด แล้วหน้าออกอะ แล้วหน้าออกแบบไม่ชอบสีนี้อะไรเงี้ย แล้วเธอดิวยังไงเธอดิวยังไงกัน ผมก็ตอบไปเลยมันหลังมันซื้อให้แล้วอยากได้อะไรก็บอกแล้วกันเราซื้อเอง แต่เราชอบ แล้วมันก็เวิร์กไงใช่ไหม ใช่ แม่ก็บอกเขาก็ แส ซื้ ด อง ว่าแล้วแต่คู่ไง เพราะว่า แล้วแต่คู่ว่าจะ เพราะ ยัง ว่า ไง เพราะว่าอันนี้มันก็จบไงเพราะว่าเราก็ไม่ต้องคิดไงเห็นไหม เพราะว่าเราเป็นคนก็ชอบคิดอยู่แล้ เด็ก ว ความช่วยของเราก็ไม่ต้องคิดไงโอเค แต่ว่าประเด็นก็คือว่ากำไรข้อมือเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาชอบเราอ่ะก็พยายามอยากจะทำเซอร์ไพรส์แหละ แต่ว่าวิธีการของมันน่ารักมากเพราะว่าคือผม เขา อะ ต้องให้คนอื่นชมไหมน่ารักอะ ก็ผมชอบส่วนตัวผมอะก็เลยบอกว่าเอ๊ะจะเอาไปเซอร์ไพรส์ยังไงดี คือจะเอาไปซ่อนที่ไหนใช่ไหมเราก็ต้องเซอร์ไพรส์ใช่ไหมพฤติกรรมของเขาอะจะตื่นมาแล้วก็แบบว่าเปิดตู้เย็นหยิบน้ำกิน หรือไม่ก็ทำกับข้าวทำนู่นทำนี่กินอะไรเงี้ยผมก็เลยเอาไปซ่อนในตู้เย็นแล้วก็รอดูรีแอคใช่ไหมบอกแม่หิวข้าวแล้วแบบทำข้าวหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดมาพอเปิดตู้เย็นมาเสร็จปุ๊บเสียงแรกที่ได้ยินเลยเคยรู้ป่ะใครมาย้ายของเนี่ยใครมาย้ายของเนี่ย อะไรอยู่ตรงไหนก็คือประมาณอยู่ตรง ตรงนั้นเป็นระเบียบ ที่พี่ปูคาแรคเตอร์จัด แล้ มาว ก อยู่ เลย แล้วอยู่ดีก็มีกล่องอะไรไม่รู้มาวางสีขาวแล้วให้มาย้ายของอ่ะ พอเสร็จปุ๊บเขาก็หยิบขึ้นมาดูปุ๊บ เฮ้ย แล้วรีแอคเขาก็เปลี่ยนนะเขาแบบเขาน้ำตาซึมเลยแบบ น้ำตาซึม ซึ่งมันเห็นกล่องมันก็รู้แล้วว่ามันเป็นของขวัญ ใช่น้ำตาซึมเพราะไม่คิดว่าจะได้ คือชอบจริงอันนี้คือ คือชอบจ มัน ริง ก็ชอบแล้ว จริง มันก็แพงไง เราก็ไม่คิดว่าจากผ้าพันคอ
มันจะกลายเป็นสิ่งนี้อ่ะ โอเค แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรอีกเลยโทษทีฮะ ประโยคแรกที่เจมส์จิใช้จีบ ประโยคแรก ง่ายมาก จำได้ค่ะ 1 2 3ถูกต้อง คือทักไปว่าสวัสดีครับ ประโยคคลาสสิกฮะ สวัสดีครับทำอะไรอยู่ว่างไหมหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยก็สวัสดีครับก่อนแล้วเราก็แบบตกใจว่าเจมส์จิทัก DM เรามา แล้วยังไง แล้วยังไงแล้วยังไงมัน แล้ว ยัง เรา ไง ตอบยังไง แล้วที ยัง นี้ ไง ก็บอกว่าขอไลน์ได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยผู้ชายขอซึ่งยังไง ให้ ให้เลยแล้วเราก็เลยคุยยาวถึงตอนนี้ แม่แต่ว่าแม่เขาจะถามว่าเจมส์จิราอยู่ทักมาปะ คือแค่แบบตื่นเต้นแค่ช่วงแค่วัน2 วันแรกที่เจมส์ทักมา แต่ว่าหลังจากนั้นคือด้วยความที่เขาดังมากๆอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้คุยขนาดนั้นหรอก แต่ว่าคือเขาคุยทั้งวันนะ หุย เฮ้ยเจมส์ก็อยากรู้ตอนนั้นเจมส์คิดอะไรบ้าง เอาจริงๆในช่วงต้นอ่ะมันก็คือใช่ไม่ใช่ตลอดเวลาหมายถึงว่าไม่ใช่หรอกใช่ไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ยตลอดเวลาแต่ว่าพอระยะเวลามันผ่านไปอ่ะมันก็จะค่อย ๆ แบบว่ามันก็ก่อตัว แล้วเราก็ไม่ได้คิดในการขนาดคุยกันอ่ะเราก็ไม่คิดว่ามันจะแบบ ไม่รู้แต่ว่าในขณะคุยกันอ่ะเราไม่ได้คิดถึงอนาคตขนาดนี้อยู่แล้วไง ใช่ใช่ มันแค่เอาไปปัจจุบันไป มากๆ เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยให้มันดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในระหว่างที่คุยกันมันก็มีทะเลาะกันตลอด มันก็เลยไม่ได้คิดว่ามันจะมาแบบจนถึงวันนี้ เอาจริง ๆเขาก็ตอบกันได้ทุกข้อนะ แต่จริงๆแล้วหลักๆเลยเราอยากเห็นเขาคุยกัน ใช่ นี่คือกิจกรรมหลักของรายการนี้ อยากเห็นเธอกระชับความสัมพันธ์กันมากกว่านี้ ช่วงคิวปิดสื่อรัก เราจะมีโหลคำถามสื่อรักให้ทั้งสองคนได้รู้จักกันมากขึ้น ผ่านคำถามที่คิวปิดเตรียมเอาไว้ให้ โดยคิวปิดจะมีหน้าจอบอกบท คอยช่วยบอกบทให้สองคนได้จีบกัน และทั้งสองคนต้องพูดตามบทตามคำบอกของคิวปิดเท่านั้น ถ้าไม่ทำจะมีบทลงโทษ เรื่องที่ไม่ชอบให้อีกฝ่ายทำแม่ไม่มีหรอก นั่นไม่มี พ่อไม่ค่อยคิดเล็กคิดน้อยอ่ะก็เลยไม่มีเรื่องที่แบบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเรารู้ไหมว่าเรื่องอะไรหมายถึงว่าที่แม่ไม่ชอบอ่ะ เขาไม่รู้ ไม่รู้จริงเหรอ โอ้มันเยอะมากใครจะไปรู้ไอ้บ้า ไม่ชอบที่เขาแบบว่าเหมือนเป็นคนที่วางแผนเยอะอะแต่ว่าเขาจะไม่เริ่มทำหรือก็จะเป็นคนที่บอกว่าเดี๋ยวทำ เป็นคนที่ถูกเทรนมาว่าเราต้องเข้าอกเข้าใจทุกคน แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเราสามารถเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ โดยที่เราสามารถจัดการความรู้สึกของตัวเองได้แค่นั้นเอง แต่บางอย่างคือในสิ่งที่พ่อเป็นแม่ก็ชอบพ่อหลายอย่างนะ อุ้ยชอบเรื่องอะไรครับ ก็แบบว่าพ่อเป็นคนใจเย็นเป็นคนที่คิดและวางแผนได้ดีถึงแม้แบบว่าบางอย่างมันไม่เกิดขึ้นแต่แค่ได้คิดมันก็ดีไง ตั้งแต่อีกฝ่ายเข้ามาในชีวิตมีอะไรในตัวเองที่เปลี่ยนไปบ้างอ๋อไม่หลายเรื่องเลยวะคือของผมอะด้วยความที่ความสัมพันธ์มันยาวใช่ไหมแล้วสเตจตอนนั้นอะพ่อยังเด็กด้วย แล้วพอค่อยๆ เริ่มเติบโตนั่นหมายความว่า เราจะค่อยๆชาร์ปขึ้น สามารถทำความเข้าใจกับตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็ค่อยๆ ลงมือทำอะไรต่างๆอะได้มากขึ้นเพราะแม่ ขอโทษนะ เจมส์ครบอายุเท่าไหร่นะ 22 ครับ พี่โฟมตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ 25 มันเป็นช่วงวัยที่ว่าทุกอย่างมันพีคหมด เพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาในวงการบันเทิงสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะคือมันค่อยๆเชฟตัวพ่อเพราะว่าแม่นี่แหละ ของแม่นี่คือแบบเป็นแบบความอดทนกับความแบบ อดทนเลยอะ ใช่ ไม่ได้อดทนเรื่องพ่อไงเวลาเขาพ่อมามันเจอดราม่าใช่ไหมมันก็จะต้องแบบอดทนกับสิ่งรอบข้าง แล้วก็เหมือนตัวเองให้ใจเย็นแล้วก็ช่างมันเยอะขึ้นมากๆ ถ้าเกิดสมมติว่าแบบเป็นคนเดิมที่เคยเป็นน่ะฉันเป็นคนสู้คนน่ะ แต่พอมันเจออะไรแบบนี้มามันก็ปล่อยแล้วก็แบบว่าช่างมันน่ะใช้คำว่าช่างแม่งเยอะมากอ่ะมันทำให้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างของคนอื่นๆ ก็คือกลายเป็นแบบทุกคนต้องแบบว่าอยู่กับตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่สนใจคำคนอื่นไม่เห็นพิมพ์เลย ฉันพิมพ์ไปแล้ว แค่นี้เอง เธอต้องเลื่อนเธอต้องเลื่อน เธอต้องเลื่อนขึ้นนี่ก็เลื่อนขึ้น ทุกคนต้องเลื่อนด้วยนะคะ เลื่อนขึ้น ด้วยนะคะ เธอต้องเลื่อนขึ้นด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดพูดไปแล้วถ้าเกิดผิดนั่นคือเขาตีเราอย่างเงี้ยแหละ ก็คือถ้าสมมติ ถ้าเขาจับได้ พ่ออยากเป็นคนดีของแม่ อ้าว นี่มึงตบหน้าแม่กูแล้วนะ อะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้ คืออยากเทสระบบไหมคืออยาก เทสระบบ อยากเทสระบบไหมคืออยากเทสระบบ แต่ว่าสิ่งที่แม่งแต่ที่ดีมพิมพ์มา ถ้าพูดก็รู้ จากที่ไม่รักพ่อเปลี่ยนเป็นรักพ่อจนหมดหัวใจ พ่อฟาดแรงได้ปะ สู้กลับนะ มันเป็นยุคเข้าเทียมแล้วแม่ กล้า ไปข้อถัดไป โอเคอ๋ออยากมีลูกกี่คนจะตั้งชื่อว่าอะไรบ้าง แรงอ่ะ แต่ว่ามี จริงเหรอ มี แต่ไม่บอก เอาแค่กี่คนได้ไหม ได้ เอาแค่กี่คน อยากมีลูก ได้ สอง คน คน เลยแบบว่าผู้ชายผู้หญิง ผู้ใหญ่ อะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายผู้หญิง อยากมีเพราะว่าแบบก็รู้สึกว่าเขาอยากมีแล้วมันจะเป็นครอบครัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีลูกก็อยากแบบ
อยากให้ลูกน่ารักเหมือนเขา เธอว่าความรักหน้าตาเป็นไงคล้ายเธอหรือเปล่า รู้ได้ไงวะเขาเรียนว่าเรียนนะว่าได้ไงวะเจมเรียนนะว่าปกติอ่ะมันทำได้ดีนะแม่ไม่พูดถูกป่ะอะไรแบบเนี้ย ปลอมมากปลอมมาก แต่เรียนนะเว้ย สำหรับกูเมื่อกี้คือโอเคมันต้องเป็นคนที่รู้จักกันมันเพราะว่าเมื่อกี้แม่ทำได้ดีมากเลย พ่อแม่อยากให้ลูกน่ารักเหมือนพ่อ คืออันเนี้ยเป็นคำเป็นสิ่งที่พี่ซีกับพี่เอมมี่อะเคยคุยกัน ว่า คือเขาบอกว่าถ้าสมมติว่ามีลูกด้วยกันขึ้นมาจริงๆอะอยากให้ลูกอะได้อะไรจากใครไป ถ้าเป็นผู้หญิงก็อยากให้นิสัยเหมือนโฟมถ้าเป็นผู้ชายก็คิดว่าเป็นเจมส์เพราะว่าเป็นผู้ชายที่น่ารักและสุภาพบุรุษมากๆก็ตามแม่ คือไม่ว่า ก็ตามแม่เลย คือมันอาจจะไม่ต้องแบบเหมือนใครก็ได้อะคือเขาเป็นอะไรมันก็น่ารักอยู่แล้วแหละ แต่เราก็แค่แบบว่าลองจินตนาการเล่นๆกันดูเลย ใช่ใช่ใช่ลองจินตนาการเล่น คือลูกจะเหมือนใครไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าอยากให้แม่เป็นแฟนพ่อตลอดไปนะ อยากให้แม่เป็นแฟนพ่อตลอดไปนะ เจมส์เรามันศักดิ์ศรีนักแสดงท่านหนึ่งนะเว้ย แต่ว่าเจมมันก็ทำไม่แย่หรอวะมันก็ทำดี แต่ว่า คือเขาก็ขอ คงรู้จักกันมากจนแบบรู้ว่าประโยคนี้ไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย ไม่แต่แม่เขาจะมีวิธีการเกรินก่อนไง ใช่ พูดเรื่องอื่นแล้วเข้ามาเรื่องนี้ ไหลๆไปอย่างเงี้ย เลิศไหม แต่ ล่ะ จริงๆแม่ทำได้ดีนะแม่ทำได้ดี ต่อ ชอบโดน เคยงอนกันเรื่องอะไรบ้างให้ใช้คนละหนึ่งเรื่องโอ้โห โอ้โห เป็นร้อยอ่ะ หมายถึงเขางอนเธอก่อนนะครับ เขางอนเรา เขางอนเรา เจมไม่เคยงอนโฟมเลย จริง เฮ้ย ปะ เลยเหรอ ไม่เคยเลยสักค เค รั้ง ยโกรธไหม ไม่โกรธ ไม่โกรธ10 ไม่ ปี โกรธ นะ ด้วย งั้นคนนิดนึงถ้าหนึ่งเรื่องที่ทำให้เจมส์โกรธอาจจะไม่ต้องพี่โฟมก็ได้เรื่องไหนคือโดนเส้น เป็นการงานอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นคนซอฟต์มาโดยตลอดนะครับ คือผมอะจะเป็นคนที่พยายามอธิบาย สมมุติสถานการณ์นะ สมมติว่าเราทำงานชิ้นหนึ่งอยู่ แต่ว่าคือเขาไม่สามารถทำได้ คือเราก็ใจเย็นว่าโอเคทำไมถึงทำไม่ได้ แบบว่าเรื่องนั้นที่เราไม่เคยรู้มาก่อนอะเราก็กลับไปศึกษา แล้วเราก็มาบอกเขาว่าสเต็ปมันอาจจะเป็นนี้นะอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่ามาถึงเสร็จปุ๊บแม่งเถียงต่ออะไรเงี้ย คือแบบก็อาจจะขึ้นนิดนึง ก็คือส่วนใหญ่ถ้าขึ้นเนี่ยจะเป็นด้านงานมากกว่า ใช่ ที่อะไรนะงอนใช่ไหมก็เนี่ยแหละส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแค่แบบว่ารับปากว่าไม่ทำไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามไม่ชอบแบบว่าเดี๋ยวพ่อทำเรื่องนี้ให้นะเดี๋ยวพ่อแก้ไขให้นะแต่สุดท้ายมันเป็นเรื่องเดิมๆที่ซ้ำๆที่ไม่แก้ไขแล้วก็บอกว่าวันหลังถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องพูด อุ้ย เป็นคนโกรธง่ายหายเร็วไหม คือเราก็ต้องหาทริคไงหมายถึงว่าพอเราอยู่กันนานๆใช่ไหมคือเรา มัน ก็ต้อง ยิ่งจับพลิกได้ คือเราก็ต้องหาทริคว่าจังหวะไหนที่ควรเข้า และจังหวะไหนที่เราควรถอยช่วงพีคเนี่ยคือเราอย่าไปแตะเขาหรือจริงๆมันแตะได้ แต่ต้องเป็นบางจังหวะที่คุณต้องเข้าให้ถูกช่องมากๆอะไรเงี้ยนักแสดงรางวัลอย่างเราก็เห็นสายตาแบบว่าคู่แสดงของเราใช่ไหมว่าเฮ้ยนี่แอคละเราก็จะหาทางว่าทำไงก็ได้ที่ทำให้เขาขำแล้วเขาก็จะขำ ชอบทำให้ แล้วก็แบบ ขำ แม่ยิ้มดิ ยิ้มไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตลกอะไรเงี้ย ข้อสุดท้ายเราจะพาเข้าบ้านละ โอ้โหความลับหนึ่งอย่างที่ไม่เคยบอกกันมาก่อน เฮ้ย มีเปล่า ไอเจ ให้แม่บอกก่อนคือของพ่อง่ายเพราะอะไรรู้ป่ะมีเยอะมาก จริงปะ หยอก อันนี้ไม่มีเลยอ่ะไม่ได้เก็บแบบว่าอุ้ยจะไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยคือมีอะไรแล้วพูดเคลียร์ เจมีปะ เยอะแยะที่เบิร์กกาแฟที่ซื้อมาใหม่อ่ะ 40,000 กว่าบาทไง 140,000 ถามจริง พูดเล่น แล้ววันนี้ก็เป็นความลับอีกอย่างหนึ่งละ เขาชอบซื้อของมาแล้วไม่บอกราคาจริง แต่แม่มีความลับแบบแม่โชคดีมากๆที่เจอพ่อ แค่ได้มองหน้าเธอแค่นี้มันก็ดีเท่าไรแค่ได้ เธอไม่พูดจาหวานๆกันใช่ปะ ไม่ไหว แล้วบอกรักไหมอ่ะ คิด บอ ถึ ก ง บอกเราทุกวัน คน ใคร บอกกันแล้วกันหรือเขาบอกคนเดียว เขาบอกแม่ แม่ ก็มีบ้างนานๆทีมันเป็น เขาเป็นคนเจมเขาเป็นคนปากแข็งไหม คือเขาอ่ะเป็นคนไม่ได้พูดจาหวานๆแต่คือเขาหวานมากเลยนะคือแม่เป็นคนที่หมายถึงว่าความรู้สึกอ่ะจริง ๆ ก็อยากแบบหวาน แต่ว่าแค่พฤติกรรมออกที่แสดงออกมาคือเขาไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออก เขาไม่ใช่คนแบบ expressive หมายถึงว่ารักแค่ไหน ผมว่าเขาเป็นคนแค่แบบขี้เขิน อ่า ไหนแม่เราบอกรักพ่อหน่อย พ่อ เขาไม่ค่อยพูดถูกปะ ไม่ค่อย เขาไม่ค่อยพู พู ด ดแต่ถ้าถามก็จะตอบก็จะถามว่าแม่รักพ่อไหม แต่ว่าประโยคประจำของผมไว้แบบไม่รักพ่อไหมไม่รักพ่อ โอ้ ไหม ยน่ารักจัง ถ้าวันไหนเขาไม่พูดพี่โฟมจะถามเขาไหม ไม่ถาม เพราะว่าคิดว่ายังไงเขาก็พูด เดี๋ยว ใช่ทุกวัน
คนนี้ก็แบบยังพูดอยู่แล้วก็เวลาขับรถก็ยังจับมืออยู่เป็น10 ปีก็คือยังทำ โอ้ยน่ารักค่อยว่าความสม่ำเสมอสำคัญมากเนอะตอนนี้ถึงบ้านแล้วเกมสุดท้ายง่ายมากเดี๋ยวเราจะลงไปนะคะ เจอบ้านน้องหมานะคะ น้องแสนดีใช่ป่ะ น้องแสนดี เจอน้องแสนดีแล้วก็ไปเล่นเกมสุดท้ายนิดเดียวเจอกันล่างกัน let's go ตอนนี้นะคะ เราลงมาที่บ้านของเจมส์แล้วตั้งแต่เจอเจมส์เนี่ยคำแรกที่เจมส์พูดคือรบกวนดูย่าผมนะคะย่าของคุณมันดียังไงคะรบ เขา กวนนิด ภู นึ มิ ง ใจนำเสนอมาก อันนี้ไม่ได้สปอนไม่เลยนะ ขออนุญาตคือย่ านุ่มมากอะ ย่าแน่นมากจนไม่เห็นดิน การที่ทำให้ได้แบบนี้จริงๆมันก็หมายถึงว่าหลาย ๆ ที่ก็ทำได้แต่ว่าเราภูมิใจว่าเราดูแลเอง เขาคนงง คือคุณตัดย่าเองเหรอ แต่ได้เองทุกอาทิตย์ครับ เฮ้ย ทุกอาทิตย์อะ ด้วยเครื่องนั้นน่ะเหรอ คือใช่คือไม่ว่าผมจะแบบว่านอนน้อยแค่ไหนแต่ผมแบบมีความสุขมาก ถ้าตัดหญ้าต้องกี่โมง โอ้ อะ ยทรงตัดย่า ประ ทำ มาณ เป็นยังไงวะ 7-8 โมง ตัดหญ้ามันทำให้เธอรีแลกซ์ป่ะ มันก็รีแลกซ์ด้วยแต่ว่าคืออีกอันหนึงอ่ะที่ชอบเพราะว่าคือเราจะได้ดูว่าสภาพหญ้าตอนเนี้ยเราเป็นลักษณะไหน คือหญ้าพาสคาลัมเนี่ยมันจะเป็นหญ้าชนิดหนึ่งครับปกติมีหญ้านวลน้อยหญ้าพาสคาลัมมีหญ้าญี่ปุ่นมีหญ้าไทเปมีหญ้าอันนู้นนี่นั่นอะไรแต่ว่าคือเราอะพยายามเลือกเพราะว่าเราอะอยากได้สีความเขียวเข้มของมัน แล้วต้องการให้หมามันวิ่งแต่ทีเนี้ยพอหมาวิ่งอ่ะมันจะตายง่ายเพราะว่ามันขุดดินตลอด แต่ทีเนี้ยหญ้าพาสคาลัมอะวิธีการเกิดเขาอะมันจะแทงตรงนั่นหมายความว่าอัตราการฟื้นตัวคือมันจะเร็วกว่า มึงมันเลยปะ สมมุติ ว่ามันตายมันก็ขึ้น ใช่ แต่ตอนนี้มีคนรอเราอยู่ใช่ไปอย่าเพิ่ง กูได้เกิดแล้ว กูจะเกิดวันนี้ วันนี้กูต้องดัง ไอตี้ชอบตัวใหญ่ชิตี้ชอบหมาตัวใหญ่ โอ้โหปัดเปรี้ยวมากเลยว่ะ โอเคทุกคน ใช่ป่ะ นี่คือบ้านของแสนดี ใหญ่เท่าบ้านกูเลยแสนดีอยากรู้ว่าพอมอยู่ในวงการบันเทิงหึงหวงกันไหม มีหึงบ้างไหม ขี้หึงกันไหมเป็นคนขี้หึงไหม ส่วนใหญ่คือคนที่เจมส์เล่นด้วยเหมือนเขาแบบเคยเล่นเหมือน กันอยู่แล้ว รู้จักกันอยู่แล้ว สนุกกับทุกคน ใช่ ถ้าสมมติมีเราหึงเป็นคนแสดงออกไหม ก็จะบอกว่าเบาๆนะ เบาๆนะ อย่าคือจะเป็นคนบอกเจมส์ว่าเวลาที่เราอยู่ตรงเนี้ยแล้วแบบมีคนอะมองเราตลอดเวลา อย่าทำให้คนอื่นพูด อืม ดี เพราะว่าสุดท้าย เข้าใจ แล้วอ่ะมันก็จะพูดต่อไปเรื่อยๆ ก็คือแค่ทำตัวที่ดีมันก็จะไม่มีเรื่องปัญหา ใช่ มันง่ายมากกับการที่แบบเฮ้ยได้ยินข่าวมาว่า ใช่แล้วก็ไปต่อเรื่อยๆ ใช่ เพราะ อยา ว่าก ในมุม ให้ เขาว่าคือเขาก็พยายามเซฟแหละหมายถึงว่าในสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดอะไรเงี้ย แล้วเรามีไหมเราเป็นคนที่หึงบ้างไหม ไม่ถึงครับ เป็นเปล่าคนไม่หึง เลย ไม่ถึงเลย พี่ผมก็ดูไม่ทำตัวให้น่าหึงด้วย ใช่ ใช่แต่ว่าเขาทำตัวไม่น่าหึงถ้าผู้ชายไม่น่าเข้าหาเขาถ้าผู้ชายไม่น่าเข้าหาเขา กลัว มีเธอได้แหละที่ไม่ หรื ก อ ลัว เปล่าจริงหรือเปล่า ไม่ค่อยมีคนจีบหมายถึงว่าไม่ค่อยมีคนมายุ่ง ไม่มีคนมาแบบ ต่อแจก ต่ออะไรอย่าง หร เงี้ อ ย เขาต้องมั่นใจ ใช่ลองของไง ลองของ ไอ้ 10 ปีใช่ไหม 10 พี่ ปี มีนา มีนานี้10 ปี โหดมาก ได้เวลาเขาเรียกว่ามิชชั่นที่ ให้ทั้งคู่พูดถึงข้อดีของกันและกัน โดยกำหนดให้ต้องเริ่มประโยคด้วย ฉันชอบคุณเพราะ จะพูดเหตุผลอะไรก็ได้ ให้แต่ละคนแลกกันพูดคนละ 3 ข้อ 3 แกเริ่ม โอเคพ่อรักแม่ เพราะว่าแม่เป็นคนทำให้พ่ออยู่ในร่องในรอยได้ แล้วก็เป็นผู้เป็นคนที่ดีขึ้นมาได้จนถึงทุกวันนี้ แม่รักพ่อเพราะว่าม องตาเขาด้วย แม่รักพ่อเพราะว่าพ่อตามใจแม่ เหมือนคู่ที่ลงตัว พ่อรักแม่เพราะแม่รักพ่อ มัน มันได้ มีอีกข้อหนึ่ง แม่รักพ่อเพราะว่าพ่อเป็นคนดีที่สุดในผู้ชายที่มันรู้จักมา โอ้ยดูเห็นไหมเห็นเขาพูด จะร้องไห้จะร้องไห้จริงเนี่ย เปล่าไม่ได้ร้อง ไม่ฉันอ่ะ อ๋อ สนุกเชื่อตัวเอง คือถ้าอยู่ดีๆมึงร้องไห้ออกมาซีนที่แผลมากไวเล่าเลย มันประโยคนี้รู้ด้วย พ่อรักแม่เพราะว่า นะคะทุกคน ก็ชอบเรียกแม่มาก ขอโทษนะคะ พ่อรักแม่ มันไม่มีเหตุผลไหนหรอกมันก็รักมากๆไงมันก็รักมากๆ มันไม่ โอ้ยแล้วเขาอาจจะแบบ แม่เข้าใจว่าคนเรามาหลังบางทีมันก็หลัง เป็นความ อ รู้ ย่า สึกอะ อย่าไปเข้าข้าง ไหนปิดจบสิเอาเราปิดจบ แม่รักพ่อเพราะว่าในอนาคตของพ่อทุกอย่างมีแม่เสมอ FYI แต่มันมีเยอะของแม่มีเยอะแบบว่าทำกับข้าวก็อร่อยดูแลได้ทุกคนในบ้าน ใช่ รวมถึงแก๊งเพื่อนก็สามารถคอยจัดแจงได้โดยที่ทุกคนก็อัพอึ้งกันอยู่คนนี้ก็จะพุ่งขึ้นมาเพื่อแบบว่าจัดการทุกอย่างของแกเองได้ อยู่ในวงการเนี่ยยังไงมันต้องโดนกระแส โดนดราม่า โดนการมองของสังคมหลายอย่างเราสองคนเป็นคนมีวิธีการในการจัดการสิ่งเหล่านี้ เราจะมีวิธีการดีลกับจิตใจของตัวเองอะว่าโอเคไม่ต้องไปยึดติดกับมันได้มากเลย แล้วพี่เจมส์วางใจไว้ที่ตรงไหนไปถึงคิดว่าอะไรสมมติมีคนมาด่ามีคนมาอะไรเงี้ย คือเราก็อ่านเสร็จแล้วเราก็ไปทำเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้ปล่อยอ่ะบางทีมันจะถูกเก็บไว้แบบว่า ข้างใน ไว้ ใช่ ความรู้สึกข้างในเราต้องแยกข้อเท็จจริงออกจากอารมณ์ของผู้ชมก่อนแล้วก็ลองดูว่าอันไหนที่มันเป็นข้อเท็จจริงที่เราสามารถพัฒนาได้เราก็เก็บมา พี่เจมเป็นคนใจเย็นอยู่ อยู่แล้ว ปะหรือ เป็นคน ใจ ใจเย็ เย็น น อยู่แล้วโดยเบสเลย ใช่ครับ มาที่ คุณแม่ สาวใจร้อน คุณแม่ว่าไง อย่าง คุณแม่ เรา ตอนแรกมันก็รับไม่ได้แหละ พอมันเจอปุ๊บมันก็กลายเป็นนอย อืม แรกๆคือนอยร้องไห้ ก็คือแบบไม่ได้ออกจากห้องแล้วก็แบบมันเหมือนจมอยู่กับตรงนั้น สมมติว่าแค่ไปแบบซื้อของเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยเขาแค่แบบมองเราอะแต่เราคิดไปแล้วอะว่ามันแบบเฮ้ยเขาว่าเราหรือเปล่าเขาได้เสพข่าวเราหรือเปล่าแต่จริงๆไม่มีเลยนะเขาอาจจะแบบแค่มองผ่านอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจ เราคิดไปเอง แต่จริงๆแล้วการที่เขาหมายถึงว่าดราม่าแรกๆในเรื่องแบบว่าทำตัวไม่เหมาะสมนู่นนี่นั่นเราไม่โกรธเลยนะเพราะว่ามันเป็นตัวเราก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตปกติมา แต่แค่เราไม่ชอบในสิ่งที่บางทีมันลามไปถึงคนอื่นบางทีก็ที่บ้านบ้างเพื่อนน้องอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทำให้เหมือนเรารู้สึกว่าทำให้คนอื่นเขาเดือด เดือดร้อนด้วย เราก็กลัวงานเขาเสียเพราะเรา อะไรอย่างเงี้ยแต่เราในเรื่องของส่วนตัวเราไม่เคยรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง แต่ว่าเอาจริงๆอะคือผมเป็นห่วงเขามากคือพอเราอยู่วงการบันเทิงแล้วเราจะรู้ว่าการดีลกับเรื่องเนี้ยในทางทฤษฎีหรือว่าการพูดกันเองอะคือมันง่ายมากไม่ต้องคิดมากก็ได้ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องใส่ใจเลยแต่ว่าคือพอคนโดนจริงๆอะมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการรับรู้อารมณ์ของแต่ละคนซึ่งแต่ละคนก็แตกต่างกันมากเลยคือหนักสุดของเขาก็คือช่วงแรกตอนที่ทุกคน ช่วงนู้นเลย ช่วงนู้นครับช่วงนู้นว่ามีผมเป็นแฟนอยู่ก็เลยเอาคนนั้นแหละ พอโดนก็แบบอยากโดนแล้วหมายถึงว่าเราไม่ได้แบบเลิกเพราะว่าเราไม่ดีอยู่เลยนะ แต่แค่เราอาจจะไม่ใช่สังคมของเราไม่ใช่พื้นที่ของเรา เพราะฉะนั้นก็ไม่เห็นจะต้องอยู่พื้นที่ตรงนี้เลยถ้าเขาไม่ต้อนรับเราอะไรอย่าง แล้ เงี้ วย ผมก็ไปบอกเขาว่าแบบเราไม่ควรเลิกกันเพราะคนอื่น ปลอบใจเขา เราเป็นตัวเรามาก่อนที่คำว่าจะมีคำว่าช็อตฟิลเข้าใจปะถ้าคนมันมองตลกมันก็ตลก แต่ถ้าคนซีเรียสมันก็ไม่ชอบ แล้วพี่เจมมองเรื่องนี้หรือว่าได้คุยกันปะ เขาชอบ ถูก ช็อต ผมต้องบอกพื้นฐานก่อนผมอะเป็นคนที่เงียบมากพอมันเงียบมากๆอะมันจะมีความตึงเครียดนิดนึงเรียกว่าไปปฏิสัมพันธ์กับเขาแล้วกันเราก็จะมีทางเข้าหลายเวย์อาทิเช่นแม่กินไรวันนี้มาทางปกติแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเข้าเวย์แบบเวย์กวนตีนเลยอะไรเงี้ยรู้ว่าไม่ชอบอะไรก็จะพูดเรื่องนั้นรู้ว่าไม่ชอบให้ทำอะไรก็จะทำ ก็รู้สึกว่าการช็อตมันก็ดูแบบตลกดีมันเป็นสีสันอันหนึ่งอะ ตามนั้นค่ะทุกคนก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเพอร์ซันอลมากๆแต่ละค ใช่ นมีวิธีการแสดงออกในรูปแบบของตัวเอง ถูก ทายสุดจริงๆคาดหวังอะไรในตัวละกันไหม พ่อเคยนั่งคิดว่าตื่นมาอีกวันหนึ่งอะขอให้เราแบบได้อยู่ด้วยกันอย่างนี้เลย เฮ้ย เขินไม่ได้ยะพี่ฟอร์มีไหม ไม่ลองนะ คือเจมรู้อยู่แล้วว่านี่เป็นคนที่ไม่คิดถึงอนาคตว่าอีก10 ปี 20 ปีอะ จะเป็นยังไง เราไม่รู้เลยเพราะว่ามันอะไรก็เกิดขึ้น ขึ้นได้ะ แต่ถ้าถามว่านะวันเนี้ยคือเรารักเขามากใช่ไหมแล้วเรารู้สึกเราไม่อยากตาย เราไม่รู้ว่าถ้าเราตายแล้วอะชาติหน้าเราจะได้ เจอเขาอีกไหม หรือเปล่าเราก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากแก่ไม่อยากให้มันเวลามันป่วยไม่อยากป่วยไม่อยากเป็นเลยเพราะว่าอยากแบบอยู่อย่างเงี้ยกับเขาไปเรื่อยๆไม่อยากตายเพราะแบบแค่กลัวเฉยๆว่าจะไม่เจอเขาอีก โอ้นี่มันน่ารักพ่อมากเลยนะเนี่ย ไม่รักพ่อมาก ขอบคุณนะครับ น่ารักเลย ขอบคุณทั้งคู่มาก ขอบคุณมากเลยขอบคุณน้องไม่บอกมาก ฝากอะไรไหมแม่ฝากอะไรไหมคะเจ๊ช่วงละครหนังแล้ว ร้าน ฝากทุกอย่างได้เลย แม่ไม่ใช่แค่ที่บ้านไหม ขายอะไรดิ มี แม่ฝาก มี ก่อ ร้าน นเป็นคาเฟ่นะคะมีทั้งกาแฟแล้วก็มีทั้งอาหารค่ะเปิดตั้งแต่8 โมงถึง3 ทุ่มนะคะน้องมาหน้าดีว่า43ค่ะโอเค เดี๋ยวขึ้นให้มึง แล้วก็ TikTok ค่ะ TikTok ชื่อ From Is Phone เข้าได้อะไรได้ กำลังจะมีละครครับแล้วก็หนังด้วยช่วงกลางปีเลย ก็มีเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงนะครับที่กำลังจะออนแอร์แล้วก็ โอเค จะเข้าโรงเช่นกัน ชื่อ ท่าแรก ท่าแรกฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยทุกอย่าง มีคำถามปิดรายการนิดเดียวคือ My a m u l e r ขึ้นรถมาจะพาไปจุดๆให้2 คนตอบพร้อมกันว่าจะไปไหน My Ambulance ขึ้นรถมาจะพาไป ไปที่แสงเหนือ ไปไหนนะ กลับบ้าน ไปแสงเหนือ ที่ไม่คาดหวังกับแสงเหนือเลยอะเพราะว่าแบบเขาไม่ค่อยมีเวลาแค่นั้นแหละ ผมไม่ค่อยชอบไปเที่ยว อืม เพราะว่าทุกที่ที่ผมไปคือผมออกตลอด ไปทำงาน ผมแค่อยากพักอยู่บ้าน แล้วเขาก็บอกว่าแต่ว่าเขาอ่ะคือไม่ได้ออกไปเหมือนที่ผมไปเขา อ๋อ รู้สึกว่าอยาก เข้าใจ ไปเที่ยว แล้ว แล้วถามว่าพ่ออยากไปที่ไหนไหมเขาบอกว่าไม่มีที่ไหนอยากไปเพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือคนที่ไปด้วยมากกว่า ใช่เพราะว่าสิ่งที่สำคัญอะคือผู้คนไม่ได้สถานที่ ใช่ เขาก็เลยตอบว่าบ้าน แต่เขาอยากไปแสงเหนือแต่ผมว่าอยากอยู่บ้าน อ๋อ ก็คือตอบเหมือนกันละกันนั่นแหละ โอเคค่ะทั้งสองคนด้วยฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแซนดี้ก
ดไลค์กดแชร์กด subscribe โอเคแล้วนะคะทุกคนนะคะกดไลค์แสนดีด้วยนะคะบ๊ายบาย แสนดีมีไอจีต่อ